วัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวตัว Microlab M106 กันนะครับผมตัวนี้บลูทูธได้นะครับแกะกล่องออกมาก็จะมีซับวูฟเฟอร์ตัวนี้นะครับซับวูฟเฟอร์ความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณเทียบกับไม้บรรทัดก็19เซนติเมตรนะครับ19เซนติเมตรความกว้างก็จะอยู่ที่15เซนติเมตรนะครับความกว้างลำโพงตัวลูก2ตัวนะครับผมความสูงอยู่ที่13เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความกว้างจะอยู่ที่9เซนติเมตรนะครับผมความกว้างสำหรับซับวูฟเฟอร์ตัวนี้กำลังขับอยู่ที่10วัตต์ RMS นะครับลำโพงอยู่ที่หน้า13นิ้ว3นิ้วนะครับผมสำหรับตัวลูกตัวนี้กำลังขับอยู่ที่4วัตต์นะครับ RMS เป็นลำโพง2นิ้วนะครับตัวนี้บลูทูธได้แล้วก็จะมีแจ็คตัวนี้ 3.5 แถมมาในกล่องนะครับผมมาในกล่องของแท้รับประกัน1ปีนะครับผมไมโครแรปตัวนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันดูนะครับผมเสียงกลางก่อนนะครับจะเอาเบสลงก่อนนะครับLike a Hellcat. Like a Hellcat.ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเสียงให้ฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันหน้าเดี๋ยวเจอกับรุ่นอื่นนะครับผมเจอกันแน่นอนถ้าสนใจสินค้าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ